บายท้องจังเลย ถึงเวลาปวดท้องแล้ว แซบแซบไปหมดเลย วิ่งเร็วเร็ว โอ้โหปวดท้องนี่มันกรดร้ายแรง อย่ากลัวนะ ฉันมาช่วยแล้ว น้ำเปล่า วางฝันชนะความช้า เย้หายปวดแล้ว อย่าลืมดื่มน้ำทุกวันนะ